สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับหากเพื่อนๆเคยเห็นปลาที่ตัวสีฟ้าพาสเทลที่ว่ายรวมกลุ่มกันเป็นฝูงใหญ่ๆตามหมู่เกาะที่มีน้ำใสๆแล้วเกิดหลงเสน่ห์ของเจ้าปลาตัวนี้เข้านั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเพราะผมเชื่อว่าใครก็ตามที่เห็นภาพแบบนั้นก็น่าจะโดนมนต์สะกดกันทุกคนและถึงแม้ว่าในบางครั้งปลาชนิดนี้จะได้รับสมญาว่าปลาปราบเซียนแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความนิยมในการเลี้ยงปลาชนิดนี้ลดน้อยลงไปแต่อย่างใดครับโดยในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาพาวเดอร์บูแทงครับพาวเดอร์บูแทงมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Acanthurus leucosternon จัดอยู่ในวงปลาคิตังเบ็ดพบมากในมหาสมุทรอินเดียตั้งแต่แอฟริกาตะวันออกจนถึงอันดามันโดยเฉพาะมันดีฟที่จัดได้ว่าเป็นที่ที่มีปลาชนิดนี้อยู่เยอะมากๆนอกจากนี้ยังพบได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกอย่างประเทศอินโดนีเซียด้วยครับลักษณะภายนอกเจ้านี่จะมีลำตัวแบนลีมีจะงอยปากยื่นออกมาเล็กน้อยพื้นลำตัวจะเป็นสีฟ้าพาสเทลไปจนถึงสีน้ำเงินบริเวณใบหน้าจนถึงแผ่นปิดเหงือกก็จะมีสีดำคางมีรอยแต้มสีขาวคลีบหลังมีสีเหลืองคลีบหางมีสีเทาคลีบก้นมีสีฟ้าอ่อนหรือสีขาวคอหางจะมีสีเหลืองและมีกระดูกที่มีความคมงอกมาเช่นเดียวกันกับปลาในตระกูลแท้งสายพันธุ์อื่นๆนั่นแหละครับในธรรมชาติเจ้านี่มักจะว่ายรวมกลุ่มกันในเขตน้ำตื้นและใสที่เป็นแนวปะการังพื้นราบหรือพื้นที่ลาดที่มีความลึกไม่เกิน25 เมตรครับการจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมในการที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้อาจเป็นอะไรที่ดูออกจะยากลำบากกว่าปลาแท้งอื่นๆอยู่หน่อยหนึ่งครับเพราะตู้ที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาชนิดนี้ควรจะต้องเป็นตู้ที่ใหญ่และเสถียรค่าของเสียค่าความเค็มค่า pH และอุณหภูมิก็ควรที่จะต้องไม่แกว่งมากในแต่ละวันในตู้จะต้องจัดหินให้เป็นซอกเป็นโพรงมากๆและหินควรที่จะต้องมีตะไคร่เกาะอยู่ก่อนแล้วหรือในตู้ควรจะต้องเป็นตู้ที่มีการเลี้ยงสาหร่ายก่อนที่จะมีการลงปลาชนิดนี้ครับนอกจากหินเป็นแล้วในตู้ก็ควรต้องมีพื้นที่ว่ายน้ำให้กับมันมากๆด้วยครับเพราะในธรรมชาติเจ้านี่ก็จัดได้ว่าเป็นปลานักสำรวจซึ่งมันมักจะว่ายไปทั่วทั้งตู้พื้นที่ว่ายน้ำกว้างๆจึงจำเป็นกับมันครับในเรื่องของกระแสน้ำเองก็จัดได้ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเช่นกันเพราะกระแสน้ำนอกจากจะช่วยหมุนเวียนน้ำในตู้ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วกระแสน้ำยังช่วยให้เจ้านี่มีความกระปรี้กระเป๋าอีกด้วยครับส่วนเรื่องอุปนิสัยใจคอก็ต้องบอกว่าเจ้านี่หากเทียบกันกับปลาในตระกูลแทงด้วยกันแล้วก็น่าจะถูกจัดเข้ากลุ่มปลาที่มีนิสัยก้าวร้าวเลยล่ะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ติดอันดับท็อปแต่กับปลาในวงเดียวกันหรือกับปลาที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกันนี่ต้องบอกเลยครับว่ามันมีโอกาสที่จะถูกไล่ได้อย่างมากเลยทีเดียวซึ่งระดับความก้าวร้าวของเจ้านี่จะแปรผกผันกับขนาดของพื้นที่เลี้ยงครับหรือจะให้พูดให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือยิ่งถ้าตู้เลี้ยงมีขนาดเล็กมีพื้นที่เลี้ยงน้อยๆความก้าวร้าวของปลาชนิดนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันหากตู้ใหญ่มีพื้นที่เลี้ยงกว้างๆความก้าวร้าวก็จะลดน้อยลงไปนั่นเองครับซึ่งปลาชนิดนี้แม้ว่าจะก้าวร้าวกับปลาในวงเดียวกันแต่กับปลาขนาดเล็กอย่างปลาการ์ตูนปลาทองทะเลโกบี้ฝ้ายฟิตหรือปลาขนาดเล็กอื่นๆอันนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยครับหรืออย่างกุ้งปูหรือหอยเองก็สามารถเลี้ยงรวมร่วมตู้กับปลาชนิดนี้ได้เช่นเดียวกันมาต่อกันในเรื่องของอาหารการกินกันบ้างครับผมว่าเรื่องอาหารการกินนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้การเลี้ยงปลาชนิดนี้มักไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะในธรรมชาติปลาชนิดนี้มักจะกินอาหารที่เป็นพืชซะเป็นส่วนใหญ่แต่ในระบบปิดผู้เลี้ยงมักจะชอบฝึกให้มันกินอาหารสำเร็จรูปทั้งแบบเม็ดและแบบแผ่นใช่ไหมล่ะครับซึ่งอาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์แน่นอนว่าเจ้านี่สามารถกินอาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ได้แต่สารอาหารอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของมันหรือแม้แต่อาหารสำเร็จรูปสำหรับปลากินพืชเองถ้าจะให้พูดตามตรงสารอาหารก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนั่นแหละครับดังนั้นการเลี้ยงในระบบปิดจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเสริมด้วยสาหร่ายทะเลสดหรือผักสลัดหรือสาหร่ายทะเลอบแห้งเพื่อให้เจ้านี่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอครับซึ่งความถี่ของการให้อาหารกับปลาชนิดนี้ก็อยู่ที่3 ครั้งต่อวันครับทีนี้มาถึงเรื่องข้อควรระวังกันบ้างซึ่งถ้าหากว่าใครก็ตามที่สามารถเตรียมอาหารให้กับมันได้อย่างเหมาะสมแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงอีกอยู่ดีตรงนี้ก
ก็อาจจะมาจากสภาพแวดล้อมอื่นๆครับอย่างที่บอกไปครับว่าปกติเจ้านี่จะเป็นปลาที่ชอบความเสถียรของตู้ดังนั้นหากตู้ไม่เสถียรทั้งในเรื่องของค่าของเสียอุณหภูมิหรือค่า pH ก็จะส่งผลทำให้เจ้านี่เกิดความเครียดและความเครียดนั้นก็จะส่งผลต่อความอยากอาหารพอเมื่อมันเครียดมันก็จะกินน้อยลงและเมื่อมันกินน้อยลงมันก็จะอ่อนแอลงและขาดสารอาหารตายหรือไม่ก็อ่อนแอลงจนเป็นโรคตายนั่นแหละครับเรื่องต่อมาที่ต้องระวังกันก็คือเรื่องของความก้าวร้าวที่มีอยู่มากสำหรับเจ้าหนี้ซึ่งหากใครอยากเลี้ยงปลาชนิดนี้มากกว่า1ตัวหรืออยากลงเจ้าหนี้รวมกับปลาในวงเดียวกันรวมกับปลาแท้งตัวอื่นๆแล้วก็เห็นทีจะต้องวางแผนแล้วลงพร้อมๆกันกับปลาอื่นก็จะช่วยลดโอกาสการก้าวร้าวใส่กันลงได้ครับและก่อนที่จะไปถึงข้อมูลสรุปหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าหากใครมีคอมเมนต์หรืออยากเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและสำหรับข้อมูลสรุปก็ตามนี้ครับเอาละครับก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาที่ได้ชื่อว่าเป็นปลาปราบเซียนซึ่งอันที่จริงผมว่าถ้าเราเข้าใจความต้องการของเขาแล้วก็น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้กับมันได้มากเลยล่ะครับซึ่งสำหรับปลาชนิดนี้หลักๆเลยก็คือ 1. ควรจะต้องเลี้ยงเขาไม่ให้เจอกับความเครียดตู้ต้องเสถียรพื้นที่เลี้ยงต้องไม่เล็กจนเกินไปไม่โดนปลาตัวอื่นในตู้ไล่กับ 2. เรื่องของอาหารที่เราควรจะต้องดูแลให้เป็นไปตามความต้องการของเขาให้มากที่สุดนะครับซึ่งถ้าหากทำได้ตามนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงได้ไม่ยากครับซึ่งแน่นอนว่าหากเพื่อนๆสามารถควบคุมสถานที่เลี้ยงพื้นที่เลี้ยงให้ไม่มีปัจจัยความเสี่ยงต่างๆและสามารถควบคุมอาหารให้เป็นไปตามความต้องการตามธรรมชาติของปลาชนิดนี้ได้แน่นอนว่าฉายาปลาปราบเซียนของเจ้านี่ก็จะค่อยๆหายไปแล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าปลาชนิดนี้ถ้าเพื่อนๆสามารถดูแลมันเป็นอย่างดีได้แล้วมันจะสามารถอยู่กับเพื่อนๆได้นานถึง30 ปีเลยทีเดียวก็เอาเป็นว่าข้อมูลนี้ก็น่าจะใช้อ้างอิงและก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ